เข้าลึกเลยนะมันนี่ต้นอะไรกันครับนี่แหมกว้างมากเลยแหมกว้างเลยจะรอใช่ไหมมีใครอยู่ ใช่ครับเต็มอ่ะมีอยู่ฝั่งนี้เลย แค่นั้น ตัวนี้ตัวเกรงนะนั่นไปกันนะ เห็น เดี๋ยวตัวนั้นมาตัวนี้มา อย่าช้ากัน เซลล์ตาย รู้สึกว่ามันจะบวมแบบคอเลยนะจัดคอบวมเลยเนี่ยคอนี่แบบนั้นนะ เ
ฝั แม่ ง น แล้ว นะ อ่ะ ปึ๊บ ตัวน้อย เด็กแดง มันจะนอน แต่ว่าถ้ามันตายมันก็ต้องปิดนวดอะไรอย่างเงี้ย มันขยายลูกเห็นไหม แป๊บเดียวอะ ถ้าไปดูอย่าง แป๊บเดียว กี่วันนี่ นี่3-4 วันนะ มันจะได้ขนาดไหนเป็นรู้มันตุ๊กแก ละไปสักตัวบ่ได้เนาะ จะสูบมันก็ตาย20แล้วมั้งครับเนี่ย เกือบแล้วเข้าไปอยู่ใดๆวะ ไข่เนี่ยแต่มันน้อยอะไรพี่ผมจะสิงไอ้เก้านี่แล้วเนาะสิงเก้านี่เลยจะยิงเจ็บยิงเอาหัวหน้าโดนระเบิด มันเป็นไข่ นี่ตัวนั่นแหละ คือก่อยโพเนาะ น้อยเดียวอะครับโผล่หัวนิดเดียว เห็นหัวน้อยนึง ฝังกับเนื้อเลยนะ นี่หัว20แล้ว เกิน ก่อนหน้านี้กัน หัวพี่มดมันฝังเป็นมุ้งหลอกสับหนังไหลไปไข่อะเนาะตรงไหนก่อน นู่นน่ะจนมันฟักเป็นแม่เป็นตัวปุ๊บมันมาไข่ แล้วแม่มันก็ออกไป
เขาลึกอะไรตอนนั้นน่ะ เริ่มไม่ต้นกันแล้วเนี่ย ภายในเวลากี่วัน เส้นไหน เมื่อวานได้บอกที่เราที่ จะ จะ มาต่อมา วันก่อนนิดเดียวนะ ดูฟันดู เจาะน้อยเดียวแต่นอนเจาะปุ๊บนอนเจาะต่อไหม ยาวเลยนี่ ครับแล้วก็จะมาเสาของนี้เราลงเพื่อพิธีออกมาเอาของเขามานี่ผมส่งไม่ได้เลย เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหม บอกออก มีเจอแล้วนิดเดียวพอนิดเดียว นั่นคือยาอะไรพี่นะให้น้องลองมาหน่อย อยากเชื่อ เป็นผมก็เป็นนะ ครับ คือเอาแผลที่มันเน่ากัดนะครับ ตัดแล้วออกเดียว เดี๋ยวมันจะมุดออกมาไหมพี่ ทิ้งไว้สักพักก่อนบางตัวก็จะนิ่งอยู่ในนั้นแหละมึน ฟิตไว้ก่อน 18